เราขอสารภาพอย่างหนึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่เราติด Zenless Zone Zero เกมน้องใหม่ของโฮโยเกมนี้จัดว่ามีความแปลกจากรุ่นพี่ในด้านของเนื้อหาและดีไซน์ที่นำมาใช้และถ้าจะให้เจาะลึกลงไปอีกก็คงจะเป็น reference ไม่ใช่แค่ pop culture แต่รวมไปถึงตำนานอันไม่ค่อยเป็นที่รู้จักซึ่งสำหรับคนที่ enjoy วรรณกรรมจากทุกภูมิภาคบนโลกมันก็เป็นอะไรที่เราชื่นชมสำหรับการบ้านที่ทีมงานได้ทำมานอกจากนี้ก็คืองานอาร์ตที่เรามองว่าแหวกแนวจากเกมอื่นๆในเครือ ใช่แหละมันก็ยังเป็นแอนิเมะขายไว้ฝูกขายอิคิเมนแต่มันก็สร้างความรู้สึกผ่านลายเส้นและสีที่ใช้ได้ว่าเขามีอัตลักษณ์เฉพาะแน่ๆและสิ่งที่ยืนยันได้อีกชิ้นคือเรตติ้งเนื้อหาที่แอบเป็นประเด็นเล็กน้อยก่อนปล่อยเวอร์ชัน 1.0 ถึงแม้จะแค่ในจีนก็เถอะ China แน่นอนแหละว่ามันมีปัจจัยมากกว่าความรุนแรงในหัวข้อที่เด็กๆยังไม่ควรรับรู้คือเบื้องต้นมันก็คือเกมกาชาสุ่มของสะสมที่ผู้เล่นสามารถใช้เงินจริงเพิ่มโอกาสรับของพิเศษได้แถมยังมาพร้อมมัสคอตน่ารักตามสูตรการันตียอดขายฉะนั้นมันก็สุ่มเสี่ยงต่อเรตติ้งสูงได้ตลอดทว่าตามที่ได้เกริ่นไปเราจะมาเจาะเรื่องของการออกแบบเกมที่ไม่ใช่แค่เนื้อหาทั้งล่อลวงเด็กและผู้ใหญ่นะเราจะพูดถึงภาพรวมดีไซน์ในเกม reference งานศิลป์และเทรนด์ที่เรียกว่า retro futurism แล้วก็เกมกำลังเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายก่อนครบรอบ 1 ปี พร้อมกับเนื้อเรื่องที่ใกล้จะจบซีซั่นที่ 1 เราคิดว่าก็เหมาะที่จะเติมประสบการณ์นับตั้งแต่ Day 1 กับเกมนี้เข้าไปด้วย เพราะตลอดช่วงเวลาเกือบปี เราก็ได้เห็นการปรับปรุงและพัฒนาตัวเกมแบบไม่หยุดพักสิ่งแรกที่เราต้องพูดก่อนเลยก็คงไม่พ้นเหตุผลที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันปล่อย Zenless Zone Zero สู่สาธารณชนอย่างที่บอกไปว่างานภาพวาดมันมีความแตกต่างเราก็อยากจะลงลึกไปถึงการใช้เส้นสีหรือมุมกล้องที่มันแสดงออกถึงความสดใสมากกว่าเหล่ารุ่นพี่คืออาร์ตที่ใช้โปรโมทเกนชินหรือฮงไคมันจะมีความแกรนบางอย่างที่ส่งเสริมความแฟนตาซีหรือไซไฟของโลกพวกเขาพอมามองดู Zenless มันกลายเป็นความสตรีทและใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันมากกว่าฟีลว่าไถฟีดภาพวาดแล้วไปเจองานของมิกะพิคาโซเข้านอกจากนี้ก็เป็นตัวละครหลักพี่น้องเฟทอนที่ลุคไม่เน้นลุยเน้นแฟชั่นเดินสยามเดินลูมิน่าสแควร์เมคเซนเนาะเอาเป็นว่ามันมีชีวิตคนเมืองแบบไม่ต้องเสี่ยงตาย shit แล้วจะไปต่อคำโปรยมันยังไงล่ะเนี่ยพอดีว่าทีมงานเขาคงจะมีความกังวลแหละว่ามันจะไม่เห็นเมืองเท่าสนามรบพวกเขาก็เลยมีหลอกลายขายไว้ด้วยว่า Action RPG ชีวิตชาวเมืองและนั่นก็คือสิ่งที่ล็อกสายตาเราไว้กับ Zenless Zone Zero หลังจากที่วิ่งไปทั่วโลกแฟนตาซีที่ชื่อว่าเทวัตพูดให้สั้นๆก็คือเกมมันมีมุมมองที่สดใหม่ที่ไม่ใช่แค่เกมในเครือแต่รวมไปถึงส่วนมากในตลาดแอนิเมะกาชาด้วยทำให้มันเหมือนมีสารตั้งต้นได้แข็งแรงไปก่อนแล้วมาเติมทับด้วยสไตล์เรโทรที่พาให้เรานึกถึงวัยเด็กซึ่งมันก็ไม่ได้มาแค่งานอาร์ตด้วยซ้ำฉะนั้นเราจะยังไม่เข้าสู่เนื้อหาเรโทรฟิวเจอริซึมทันทีเพราะมันจะเข้มข้นที่สุดในวิดีโอนี้เราจะขอพูดถึง Zenless Zone Zero ในฐานะเกมในช่วงแรกแล้วก็ปิดท้ายด้วยความเป็นเกมอีกครั้งก็นะความที่เราถนัดเนื้อหาที่ว่าด้วยเกมเอาล่ะมาดูกันก่อนสิว่า Zenless Zone Zero สามารถมอบอะไรให้กับสมาชิกชาวเกมของเราได้บ้างในเมื่อออกตัวว่าเป็นแอคชั่นแล้วเราก็ต้องโฟกัสไปที่ฉากบู๊ Zenless ถือว่าคล่องตัวกว่าเกนชินเอามากมันก็เหมาะกับสภาพสังเวียนที่โฮโยมักจะชอบทำนั่นก็คือพื้นที่ปิดเล็กๆแบบแอเรียนามีมอนสเตอร์ออกมาต่อสู้จำนวนหนึ่งพอเสร็จก็โยนผู้เล่นไปอีกพื้นที่หนึ่งที่มีศัตรูอีกชุดรอทำให้จบพาร์ทแอคชั่นไปเลยสิ่งที่มาช่วยอุ้มชูคอมแบทอีกอย่างก็คือความตระการตาจากทั้งเอฟเฟกต์มากมายไปจนถึงแอนิเมชันที่ถูกออกแบบมาอย่างดีและเราก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่ามีความน่าเสียดายเอามากกว่าความเร็วที่เกมเป็นอยู่เพราะว่าท่าทางการโจมตีของแต่ละตัวละครต่างก็ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเมื่อยืดเวลาออกไป
ในขณะเดียวกันพูดถึงความเร็วแล้ว จะให้จบการต่อสู้สักแมตช์หนึ่งมันก็จะไม่ได้เร็วถูกใจไปซะตลอดตรงนี้ก็ต้องพาดพิงช่วงเอ็นเกมสักหน่อยเพราะมันจะมีดันเจี้ยนพิเศษสำหรับพวกบ้าพลังไว้ทดสอบตัวละครที่เสียทั้งเหงื่อทั้งไตเพื่อปั้นมาจัดเป็นปัญหาอันดับต้นๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลามาเก็บของแต่งให้กับเหล่าเอเจนต์ของตัวเองนั่นก็คือมอนสเตอร์บางส่วนก็จะทำตัวเป็นแชมป์ว้าวซับดาเมจมหาศาลในผู้เล่นเหนื่อยจะโจมตีอย่างดีที่ว่าไม่ใช่มอนทุกตัวโดยเฉพาะในโหมดเนื้อเรื่องค่า HP จะไม่สูงระดับนั้นทำให้อรรถรสมันยังไม่สูญหายความท้าทายมันเลยอยู่ในระดับกำลังดีแถมยังได้ลองผิดลองถูกกับระบบคอมโบทีมด้วยถึงแม้จะไม่ใช่อะไรใหม่แต่การจัดช่วงต่อแบบเน้นๆก็ช่วยปรุงรสและเสริมการจัดหน้าที่ในทีมให้มันสะใจมากขึ้นระบบธาตุจะให้น้ำหนักกับการสะสมแต้มให้เต็มค่อยอัดดาเมจธาตุนั้นๆเข้าไปส่วนการผสมทั้งหมดถูกรวบไปเป็นสเตตัสเพียงแบบเดียวคือ Disorder ที่จะถล่มศัตรูด้วยความเสียหายอีกก้อนหนึ่งส่วนการตีมอนถ้าต้องการจะรีดดาเมจจากทีมแล้วก็มันก็มีพิธีการอยู่หลายขั้นตอนแต่ถ้าแตกออกเป็นเฟสใหญ่ๆก็นับแค่2เฟสพอก็คือก่อนติดสตันและหลังติดสตันช่วงก่อนติดสตันเนี่ยผู้เล่นต้องคอยบริหารสลับตัวกดสกิลสวนหมัดและหลบหลีกการโจมตีเพื่อสร้างโอกาสเติมค่างุนงงให้กับฝั่งตรงข้ามเมื่อเต็มหลอดพวกมันก็จะติดสตันซึ่งปกติจะตามมาด้วยทีมคอมโบจะกี่จังหวะอันนี้แล้วแต่ขนาดของศัตรูหลังจากนั้นพวกเขาก็จะยืนเฉยๆพร้อมโดนคูณดาเมจที่ถูกกระทำระหว่างที่เราประเคนสกิลที่เหลือจากช่วงก่อนหน้านี้บนความหวังว่าจะกำจัดมันได้ไม่งั้นก็ไปวนลูปใหม่พอจบคอมแบทกับพวกมอนสเตอร์เราก็จะกลับมาสู่ชีวิตคนเมืองตามที่ได้ลิขิตไว้ช่วงนี้เกมก็ออกแนวเปิดกว้างหน่อยให้เราท่องไปตามสถานที่ต่างๆในนครนิวเอเรดูทว่ามันก็จะไม่ได้เป็นความเมืองกรุงแบบที่ชาวแบงคอกอาจจะเข้าใจก็คือมันไม่มีห้างให้เดินแต่เรามีจัตุรัสเมืองมีท่าเรือย่านชุมชนที่น่ารักแล้วก็น้องบีเวอร์นอกจากนี้เหล่าย่านชุมชนก็มีร้านที่น่าสนใจตั้งอยู่จำนวนมากและมาพร้อมกับ NPC ที่ไม่ซ้ำหน้ายืนประจำร้านที่ก็รับประกันว่ามีสกิลตกผู้เล่นได้พอๆกับตัวละครหลักตั้งแต่สาวแพะร้านของเล่นแผงหนังสือพิมพ์หุ่นนวดไปจนถึงน้องร้านชานมเราสิงอยู่ในกลุ่มอยู่เราเห็นโพสต์นะพวกเขาต่างก็ถูกออกแบบมาอย่างดีให้เมืองมันมีชีวิตชีวานี่ยังไม่นับรวมเรื่องบางพื้นที่ที่มีการปรับภูมิทัศน์แบบเรียลไทม์อย่างสี่แยกที่ลูมิน่าสแควร์ถ้ายืนรอไปสักพักก็จะเห็นการทำงานของไฟเขียวไฟแดงคือมันไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่กับเกมที่ปกติจะมีคัสซีนเวลาปรับพื้นที่มันก็ดูเป็นลูกเล่นใหม่ได้และมันก็ทำให้เมืองดูไม่น่าเบื่อด้วยซึ่งพอพูดถึงการออกแบบในเมืองแล้วมันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดเรื่อง Retro Futurism นะตอนนี้อย่าเพิ่งปาโทรศัพท์หรือแก้วน้ำใส่จอนะเราอยากจะให้ดูความพิถีพิถันที่ถูกใส่เข้าไปในเกมนี้อีกสักหน่อยอีกหนึ่งรายละเอียดที่ทำให้เมืองมันดูเป็นเมืองต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เริ่มเข้าไปสู่ความเป็น RPG ละทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วว่าเกมมันมีช่วงเวลาประจำวันอยู่ด้วยและแต่ละช่วงเนี่ยเราก็จะเห็นกิจวัตรของ NPC ด้วยเช่นกันแม้แต่ร้านที่เปิด24ชั่วโมงเขาก็มีตารางชีวิตที่ชัดเจนสุดก็ต้องเป็นแผงหนังสือพิมพ์ถ้าเราไปช่วงดึกก็จะเห็นน้องนอนละแต่ก็ปลุกน้องมาได้นะส่วนร้านอื่นๆที่เปิดจะมีบทพูดตามเวลาที่เรากดทักทายแล้วย่านต่างๆล่ะปกติเราจะเห็นนักดนตรีเปิดหมวกช่วงเช้าที่หน้าสถานีของจัตุรัส NPC วัยเรียนที่เดินกันพลุกพล่านในช่วงกลางวันถูกแทนที่ด้วยวัยทำงานในช่วงเย็นทาสแมวที่สามารถแวะมาเล่นกับเจ้านายได้ในช่วงดึกหรือมีกลุ่มชาวแฮงก์ไม่ก็พ่อค้าตลาดเทายืนเร่ขายของแล้วก็คู่หูตำรวจกะดึกที่คนหนึ่งดันกลัวความมืดความน่าสนใจที่ถูกแฝงมาด้วยก็คือตัวละครในคลังของผู้เล่นก็จะมีเวลาออกมาโลดแล่นตามตารางชีวิตของตัวเองด้วยและพวกเขาก็ไม่ขอตอบแทนที่เราไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันพวกเขาพอมาดูรวมๆมันก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้เกมกินสเปคทว่าทีมงานก็ออ p ติไมซ์มาดีเนื่องจากเรามีช่วงที่ไม่ได้อยู่หน้าคอม
เลยต้องมาเปิดเล่นในโน้ตบุ๊กทำงานที่สเปคมีแค่ CPU ตัวเดียวถึงเซตติ้งจะเรียกว่าห่างไกลโหมดอัลตร้าแต่การที่เล่นๆไปแล้วไม่เสียอรรถรสก็ถือว่าจัดการมาโอเคละในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจนะว่าตัว CPU ที่ขึ้นชื่อไปมันไม่ได้อายุเยอะถ้าใครอยากจะแย้งตรงไหนก็ไม่ว่ากันเพราะเราเองก็เข้าใจว่าความ RPG มันมีอะไรให้คำนวณเยอะดาเมจไม่เท่าไหร่แต่พวกกระบวนท่าและสเตตัสต่างๆเราว่าต้องมีผลหน่อยแหละสาเหตุก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลองค์ประกอบหลักเกมสวมบทที่เราจะต้องคอยอัปเกรดตัวละครที่เรารักและชังซึ่งมันก็ทำหน้าที่ไม่ต่างจากเกมรุ่นพี่เท่าไหร่มีแทร็กพาสซีฟที่เพิ่มเข้ามาเร่งประสิทธิภาพของเอเจนต์ของแต่ละคนแค่นั้นที่เหลือก็ตามสเต็ปอัปเกรดเลเวลอัปเกรดดาเมจสกิลแล้วก็ด้วยความที่เกมนี้เป็นปาร์ตี้3คนทีมงานเลยดัดแปลงวิธีการลงสนามอีกหน่อยก็คือบวก1แบ่งบูผู้ช่วยเข้าไปกลายเป็นอีก1ภาระให้อัปเกรดเลยจากนี้ไปก็เป็นเรื่องเสี่ยงโชคในช่องอาวุธละในเมื่อเรามาถึงหัวข้อ RPG แล้วสิ่งหนึ่งที่มาคู่และเป็นจุดขายใหญ่ๆก็ไม่พ้นเนื้อเรื่องและในเมื่อเป็นเกมของโฮโยมันก็มีรายละเอียดชนิดยิบย่อยให้นั่งพูดถึงเยอะซึ่งก็น่าจะทำให้หลุดธีมวิดีโอนี้ไปไกลฉะนั้นเราจะขอยกมาพอหอมปากหอมคอละกันขั้นต้นเนี่ยภาพรวมเนื้อหามันก็สนุกดีมีโมเมนต์ว้าวบ้างกินใจบ้างทว่าก็จะติดใจได้ในเรื่องของจังหวะเนื่องจากเกมเพลย์ที่ไวกว่าบทสนทนาตรงนี้ก็มีวิธีแก้ขัดเบาๆจากทีมงานคือการหยอดมุกเล็กๆน้อยๆไว้ตามทางมันก็ดีตรงที่เซตติ้งมันพาให้ใช้ศัพท์ชาวเน็ตยุคปัจจุบันด้วยนอกจากนี้ก็เป็นคัตซีนที่มีให้ดูแตกต่างกันถึง3แบบเป็นเรียลการ์ตูนเป็นแอนิเมชันแบบวิชวลโนเวลเป็น CG เต็มๆแล้วก็ขอเติมจุด5ให้ก่อนเพราะมันทำงานคล้ายๆปรับภูมิทัศน์ในเกมอันนี้ก็ต้องรอดูการเปลี่ยนแปลงในอนาคตทั้งหมดนี่ก็กระจายไปตามจุดต่างๆของเนื้อเรื่องให้มันไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่เหนื่อยทีมงานทีนี้ความที่เป็นเกมฟรีพร้อมมีคอนเทนต์ให้ทุกเดือนเนี่ยพวกเขาทำยังไงให้มันมาทันมันก็ไม่มีอะไรมากกว่าเขียนล่วงหน้าพร้อมใช้เลฟยืมเนื้อหามาดัดแปลงหลายๆครั้งก็จะเป็นอะไรที่ตามสูตรพอเราได้บางอย่างก็หักไปในทิศทางที่ผู้เล่นอาจคาดไม่ถึงแต่สิ่งที่น่าจะถูกใจกลุ่มที่เป็นสายหนังไปในตัวด้วยก็คงจะเป็นธีมที่ใส่ความซีนีมาเพื่อส่งเสริมกับอาชีพเสริมร้านเช่าเทปวิดีโอที่เด่นๆก็เป็นกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านจาก Victoria Housekeeping ที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสยองขวัญและทริลเลอร์หรือแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่สายซีรีส์อเมริกันอาจจะนึกถึง Sons of Anarchy ผสม Mad Max และที่ชอบส่วนตัวคือลูกผสมหนังนักสืบและหนังตำรวจฮ่องกงของทีมสืบสวนที่เจนโดเป็นตัวแทนของโทรปเฟมฟาทาลแบบกระชากวิญญาณทว่ามันก็มีอะไรที่ลึกลงไปอีกหนึ่งชั้นที่เราอยากจะหยิบมาเล่าอีกสักนิดเช่นเดียวกับ Genshin Impact Zenless Zone Zero ก็ได้มีการหยิบยืมเรื่องราวบางอย่างมาจากปกรณำและตำนานโบราณถ้าสนใจแวะไปดูวิดีโอหัวข้อ Gnosticism ในช่องได้ส่วนเกมนี้ดูเหมือนจะมีมากกว่า1แหล่งตัวหลักๆเลยคือของกรีกแต่เราจะขอแวะมาที่มิโทโลจีที่ไม่ได้ดังมากสักหน่อยเพราะปกรณำเบอร์น้อยพวกนี้เนี่ยมันก็มาจากข้อมูลที่ไม่ได้มีเยอะและยังต้องอาศัยการตีความจากคนที่อ่านด้วยเราว่าสิ่งที่โฮโยทำตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษาต่อเลยล่ะสำหรับคนที่มาทางเขียนวรรณกรรมมาทำความรู้จักกับเวลาบอก Heavy Industry คนที่เคยเล่น Star Rail จะคุ้นกับชื่อนี้นั่นเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในชื่อเมืองของเกมทว่ากับ Zenless เขาไม่ได้แค่รีไซเคิลชื่อแต่ลงลึกไปกับปกรณำที่มากับชื่อนี้เวลาบอกเป็นเทพแห่งแสงสว่างของชาวสลาฟผู้นำพาความดีพ่วงมาด้วยเพื่อที่จะบอกว่าเป็นทีมคนดีเนี่ยแหละและเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาเป็นแสงสว่างให้กับพวกเราโคเลดะก็เป็นการผันชื่อมาจากโคยาดาเทพผู้นำพระอาทิตย์กลับมาหลังหมดฤดูหนาวรวมไปถึงพ่อของเธอฮอร์สมาจากเทพพระอาทิตย์อีกองค์ซึ่งมันก็ถูกตีความให้เหมาะกับเนื้อเรื่องที่ประธานบริษัทมากอบกู้ชื่อเสียงด้วยที่ว่าไปทำให้ทีมงานก่อสร้างนี้ได้กลิ่นอายรัสเซียไปเต็มๆตั้งแต่หมีชื่อที่หาได้เฉพาะชาวสลาฟแม้กระทั่งพระเอกของเนื้อเรื่องอีกตัวเจรอยชื่อนี้คือวีรบุรุษอย่างแท้จริงเอาเหรียญเกียรติยศโซเวียตเป็นตัวประกันเลยมาต่อกันที่แก๊งนักซิ่ง Sons of Caledon ชื่อนี้ได้มาจากเมืองกรีกโบราณที่โดนหมูป่าบุกก็เลยได้มาทั้งโลโก้แบงบูสมุนรับใช้ไปจนถึงพ่อเลี้ยงแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนไม่ดีพวกหมูป่าที่บุกถล่มเมืองเป็นฝีมือของเทพอาร์เตมิสนางทำไปก็เพื่อทวงความยุติธรรมที่ราชาแห่งคาเลดอนนำผลผลิตไปบูชาเทพโอลิมปัสทุกองค์ยกเว้นเพียงแต่นางแล้วก็คนสำคัญสุดของเกมเฟทอน
เป็นชื่อของลูกหรือบางตำราก็ว่าหลานเทพผู้จูงพระอาทิตย์เฮลิโอสตำนานกล่าวว่าเฟทอนอยากจะพิสูจน์สายเลือดว่าเป็นทายาทเทพจึงเดินทางไปหาเฮลิโอสเมื่อทั้งคู่ได้พบเจอกันฝั่งเทพพระอาทิตย์ก็ยอมรับเด็กหนุ่มคนนี้แต่มันไม่พอสำหรับเด็กเลือดร้อนเฟทอนได้ขอขึ้นจูงรถพระอาทิตย์เพื่อสนองตนเองทว่าเขากลับไม่สามารถคุมม้าจูงได้ดั่งใจทำให้พระอาทิตย์ทั้งเข้าใกล้และออกห่างจากโลกแผดเผาและพรากความอบอุ่นจากเหล่ามนุษย์จนต้องลงเอยที่ซุสใช้สายฟ้าของเขาฟาดไปที่รถจูงฆ่าชีวิตเฟทอนและตกลงไปยังแม่น้ำที่มีชื่อว่าเอรินาดุสถ้าให้เอาแค่ความสัมพันธ์ของแต่ละชื่อที่โฮโยนำมาใช้เนี่ยเรามองว่ามันก็โคตรซีนีมาแล้วนะแล้วก็มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยจะเรียกดีไซน์รสนิยมแฟชั่นหรือกระแสก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นอิทธิพลหลักๆให้กับการออกแบบโลกของ Zenless Zone Zero เรียกรวมๆก็คือ Retro Futurism จริงๆก็ไม่ได้สะกิดเราด้วยคำนี้แต่แรกหรอกพอดีช่วงนั้นมีเอเลี่ยนโรมูลัสฉายสายตาเลยได้ผ่านสับเซตที่เรียกว่า Cassette Futurism จากบทความหนึ่งในโซเชียลมีเดียแล้วพอสาวไปนิดหน่อยก็พบกับภาพรวมที่ใหญ่กว่าเอาล่ะมาฟังกระแสนิยมนี้กันคำว่า Retro Futurism มาจากการต่อสองคำจากภาษาลาติน Retro ที่แปลว่าการย้อนหลังและ Future ที่แปลว่าอนาคตการจับมารวมกันเลยได้ความหมายประมาณว่าอนาคตที่อดีตเคยเพ้อถึงหรืออดีตที่มองย้อนจากสายตาของอนาคตถ้าฟังแล้วรู้สึกงงก็ไม่แปลกเพราะทิศทางของกระแสนี้มันจะเหลื่อมกันอยู่ระหว่างโลกไซไฟที่อดีตคิดว่าจะเกิดขึ้นอย่างพวกหนังเอเลี่ยนที่ได้พาดพิงไว้หรือสิ่งที่นักคิดยุคก่อนเขาคาดการไว้จากเทคโนโลยีที่มีในขณะเดียวกันการใช้สายตายุคปัจจุบันของศิลปินมองกลับไปแล้วสันนิษฐานว่าหากสภาพแวดล้อมถูกล็อกไว้กับเทคโนโลยีบางอย่างโลกนั้นจะเป็นอย่างไรต่อก็ไม่ผิดไปจากกรอบของ Retro Futurism ซึ่งเจ้าหลังเนี่ยก่อให้เกิดไทป์ย่อยๆได้อีกหลายกลุ่มสตรีมพังดีเซลพังไซเบอร์พังต่างก็แตกออกมาจากแนวคิดนี้สิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงไปด้วยก็คือไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้นเมื่อใครสักคนต้องออกแบบโลกอนาคตย้อนกลับสภาพสังคมค่านิยมและแนวคิดต่างๆจากยุคอดีตสามารถถูกใส่เข้าไปได้ถือว่าเติมเต็มจิตวิญญาณจากยุคเก่าไปด้วยละกันหรือจะเป็นลูกผสมกับคนยุคปัจจุบันไปก็ได้เพราะว่า Retro Futurism ก็สามารถกลายเป็นทางเชื่อมไปสู่การสำรวจมุมมองของเหล่ามนุษย์ได้และในเมื่อเราผ่านมาทางเรื่องของมุมมองมีสิ่งหนึ่งที่ถูกตั้งเป็นใจความหลักให้กับการออกแบบเหล่านี้ในยุคใหม่ผ่านนักเขียนนั่นก็คือคุณค่าของ Retro Futurism กำลังไปตกอยู่กับการโหยหาอนาคตที่ไม่อาจเกิดขึ้นกับเราหรือคำนิยามจากปากของบรูซแมคคอล For Nostalgia แปลเป็นภาษาชาวเน็ตคือโลกคู่ขนานที่เราไม่ได้ไปเหยียบไม่ก็อิเซไคที่ไม่เกิดขึ้นกับเราโดยมันก็ต้องมีปัจจัยตั้งต้นมาจากเทคโนโลยีบางอย่างที่ได้กระตุกต่อมความสนใจของผู้คนทว่านั่นเป็นเพียงฝั่งหนึ่งจากแนวคิดนี้ช่วงบทพูดของแมคคอลยังพูดด้วยว่าถ้าหากเป็นการมองจากผู้คนในสมัยก่อนพวกเขาแค่คิดถึงความเป็นไปได้จากสิ่งที่มีอยู่บนความหวังว่ามันจะนำพาไปสู่อนาคตที่สดใสกว่าและแน่นอนมันพาไปไม่ได้จริงๆหรอกรถเหาะได้นั่งทานอาหารบนปีกเครื่องบินหรือขับยานสงครามเล่นโปโลใครมันจะบ้าพอตั้งพวกนี้เป็นบรรทัดฐานชีวิตล่ะแต่ก็ต้องเข้าใจแหละว่าจินตนาการพวกนี้มันพลั่งพลูขึ้นมาจากยุคหลังสงครามทำให้ไม่ว่าจะมุมมองมาจากช่วงการเวลาไหนมันก็ใช้จุดร่วมที่ว่านี่อาจจะเป็นอนาคตที่เกิดขึ้นได้หากเราปล่อยให้เทคโนโลยีเหล่านี้คงอยู่ส่วนจะโลกสวยไม่สวยอันนี้เป็นเรื่องที่คนเขียนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองขอย้อนไปยังพอยต์หนึ่งที่พูดถึงจากย่อหน้าเมื่อกี้สักหน่อยยุคหลังสงครามนักออกแบบหลายคนได้ตกลงกันว่าช่วง 1940 ถึง 1950 เป็นต้นกำเนิดของ Retro Futurism เพื่อมาตอบโจทย์บรรยากาศสุดมนหลังระเบิดนิวเคลียร์ได้แสดงพลังณเกาะญี่ปุ่นในเมื่อมนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่มีอานุภาพได้มากขนาดนั้นแล้วทำไมเราจะไม่สามารถสร้างเทคโนโลยีที่ส่งผลดีต่อชีวิตออกมาได้บ้างหุ่นยนต์รับใช้เทคโนโลยีลอยตัวน่าจะมาถึงมือในไม่กี่สิบปีข้างหน้าทว่าพอถึงช่วง 70เรากลับได้แผ่นแม่เหล็กบันทึกข้อมูลกับกล่องคอมพิวเตอร์ที่ทำเสียงก๊อกๆแก๊กๆเวลาใช้งานออกสู่สาธารณชนในขณะเดียวกันนีล อาร์มสตรองได้ไปเดินบนดวงจันทร์พวกเราก็คิดว่าอีกไม่นานพวกกล่องอัจฉริยะพวกนี้ก็จะพาเราไปท่องอวกาศได้ถึงแม้จะต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมก็เถอะแต่เราจะมีสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ที่เก่งพอจะช่วยแม่งโดนฉีกเละซะงั้น
แถมปล่อยไว้ก็จะมีหน้าขัดคำสั่งอีกงั้นไม่เป็นไรมาพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ต่อเวลาก็ผ่านมาถึงปี 2000 เราทำให้จอคอมพิวเตอร์หยุดเทอะทะได้แล้วนะแถมยังย่อขนาด CPU ให้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นแถมนี่ติดกล้องเข้าไปอีก1จุดถ้าเราพัฒนาต่อไปเราจะมีเทคโนโลยีเสมือนที่ใช้เครื่องมือขนาดจิ๋วแบบไม่รบกวนพื้นที่สัมภาระของเราสักนิดปี 2025 แล้วบางคนยังยัดโทรศัพท์ลงไปในกางเกงไม่ได้เลยส่วน VR ก็ไร้สายนะแต่ก็ยังห่างจากคำว่าไร้รอยต่อจอสัมผัสก็แทบจะเรียกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานได้แล้วทั้งหมดที่เราว่นเวอมาเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่าต้นกำเนิดของ Retrofuturism มาจากความหวังที่อนาคตจะพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคิดง่ายๆคือสักวันเทคโนโลยีจะพาไปสู่ยูโทเปียแต่ก็ตามที่ได้เล่าไปเช่นกันชาวโลกต่างก็ได้ผิดหวังครั้งต่อครั้งจนได้แตกหน่อโลกฝั่งตรงข้ามกันออกมาที่เราเรียกกันว่าดิสโทเปียถ้าได้ดัดแปลงร่างกายรวมกับเครื่องจักรจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีผลเสียมากกว่าไหมนะให้เครื่องจักรคิดแทนมากไปไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นเกียรติขี้หน้าเราแทนหรอ Suggestion: a slap. แน่นอนโลกล่มสลายที่ได้ผ่านหูผ่านตากันมาเรียกว่าดูไม่จืดชืดพอๆกับฝั่งเมืองสวรรค์เผลอๆอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามพอภาพรวมมันแตกเป็น2ฝั่งได้ชัดเจนมากๆเหล่านักเขียนก็เลยได้วัตถุดิบอันหลากหลายที่สามารถผสมกันออกมาเป็นโลกเทาๆได้อีกหนึ่งปัจจัยที่ได้กล่าวไปก็คือเรื่องของเวลาถ้าหากเราต้องเกาะต้นทางกระแส Retrofuturism ไว้เราก็คงสร้างได้แค่โลกแบบ Fallout ไม่ก็ Blade Runner แต่อย่างที่ได้เคยพูดไว้ในวิดีโอก่อนเมื่อเกี่ยวข้องกับคนแล้วมันหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เทคโนโลยีที่ถูกสร้างมาก็ไม่สามารถคงสถานะใหม่ไว้ได้ตลอดเวลาทำให้ความย้อนยุคมันขยับไปเรื่อยๆไม่ต่างจากมีมที่คอยเตือนสติให้คนเกิดช่วงปี 90 ว่าเลข 3 มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมโทรศัพท์จอสัมผัสที่ดังได้จากสตีฟ จ็อบส์อีก 2 ปีจากนี้จะอายุ 20 แล้วแต่ถ้าอยากแก่จริงๆเครื่องแรกมันเกิดขึ้นปี 92 floppy disk เด็กๆเรียกว่าปุ่มเซฟและรถสปอร์ตในชื่อที่เรารู้จักกันหลายเจ้านี่คืออายุเลยหลัก 6 ขึ้นไปกันแล้วอาจจะต้องรู้สึกปวดหลังกันหน่อยแหละเนาะกับการรับรู้อะไรกระทันหันแบบนี้แต่มันก็เพื่อนำทางไปสู่ข้อสรุปที่ว่าทำไม Zenless Zone Zero ถึงถูกนับว่าเป็นโลกแบบ Retrofuturism เรามาเริ่มตั้งแต่เข้าเกมเลยละกันหน้าล็อกอินจะต้อนรับ Proxy ทุกคนด้วยเครื่องมือทำมาหากินของพวกเขานั่นก็คือทีวีแบบหลอดแก้วพร้อมสวิตช์แบบหมุนได้จากยุคสัญญาณยังไม่กระจายนอกจากนี้ก็มีลำโพงกรอบไม้โชว์ดอกหลายรูปแบบที่ชวนให้นึกถึงเครื่องเสียงที่เคยเป็นของสามัญกันหลายบ้านและสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นในฐานะร้านเช่าเทปก็คือเครื่องเล่นและคอลเลกชันหนังส่วนตัวทั้งหมดมีจุดกำเนิดตั้งแต่ช่วง 1950 ขึ้นมาแล้วก็ไหนๆก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับจอทีวีแล้วเราก็ขอพูดถึงอีกหนึ่งโหมดการเล่นที่คงจะมีแค่เหล่า Proxy จากเวอร์ชันแรกๆพอจะจำได้นั่นก็คือโหมดที่ตอนนี้เรียกว่า Array หรือโหมดทีวีที่คอมมูนิตี้เรียกกันภาพรวมของโหมดนี้ก็คือเป็นการจำลองการนำทางในพื้นที่ฮอลโลผ่านหน้าจอจำนวนมากหรือตามสภาพห้องทำงานของพี่น้องเฟทอนหรือจะจินตนาการว่าเป็นห้องสถาปนิกของ The Matrix ก็ได้เข้าไปอีกเหรอเอาเป็นว่ามันก็เป็นตัวแทนการผสมผสานของยุคเก่ากับไซไฟได้ดีแถมยังคุมธีมอีกด้วยทว่าด้วยการเซตระบบและปริศนาอีกจำนวนหนึ่งทำให้มันไม่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นส่วนมากและกับส่วนน้อยอย่างเราถึงจะชอบดีไซน์ก็ตามแต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากว่ามันเป็นระบบที่ดีบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันต้องคอยเช็คกับเซิร์ฟเวอร์กี่รอบใน1วินาทีที่ได้เล่นล่าสุดเราก็ยังไม่สามารถควบคุมในพื้นที่ทีวีนี้ได้ลื่นไหลนักยังไม่นับรวมกับที่ว่าเวลาจะให้ข้อมูลบางอย่างต้องคอยซูมเข้าไปใกล้ๆแถมกดยืนยันทันทีก็ไม่ได้กับคำอธิบายใหม่ๆเราไม่ว่าหรอกทว่าในหลายโอกาสมันก็คือของที่เคยผ่านมาแล้วซึ่งมันก็เรียกได้ว่ากวนใจอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะวันที่มีเวลาไม่มากทำให้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ระบบทีวีต้องไม่ได้ไปต่อแต่ถ้าใครยังอยากลิ้มลองหรือคิดถึงช่วงเนื้อเรื่องตั้งแต่บทแรกถึงบทที่ 3 ยังคงเล่นได้แค่กดเปิดโหมด Array ไปด้วยส่วนเนื้อหาหลังจากนั้นก็กลายเป็นการผจญภัยผ่านตัวละครไปละเราไปต่อกันที่สภาพแวดล้อมกันดีกว่าส่วนนี้ค่อนข้างจะเอาใจสายรถเลยล่ะถึงแม้ว่าในห้องคนขับจะถูกอัปเกรดไปสู่อนาคตอย่างน้อยก็รถของเฟทอนนะรูปลักษณ์ด้านนอกของรถยนต์จำนวนมากที่พบได้ในเมือง
ถูกอิงมาจากรุ่นคลาสสิกต่างๆในตลาดญี่ปุ่นในสภาพที่จับดัดแปลงและผสมกันนิดหน่อยเชื่อว่าแฟนคลับรถเหล่านี้อาจจะมีออกอาการบ้างว่าอันนี้มัน Evo หรือเปล่าคันนี้ RX ใช่ไหมหรือคันโน้นเป็น Skyline ส่วนรถหรูหรือรถในราชการฝั่งนู้นน่าจะใช้ฟิวเข้าแรกทว่าหนึ่งในรถตำรวจที่เห็นชัดที่สุดก็ไม่พ้น Beetle นี่ยังไม่รวมที่ว่ารถของประชากรมีการดัดแปลงรูปโฉมไปตามสไตล์นักแข่งผิดกฎหมายกันด้วยฝาห้องเครื่องสติกเกอร์ส่วนล้อ ขอคนรู้เรื่องมาคอมเมนต์ละกัน เรารู้ว่าแม็กมันก็เข้าพวกย้อนยุคอยู่แต่เรื่ององศาไม่แน่ใจว่าสไตล์นี้ถูกใช้ในช่วง 60 จนถึง 2000 กันหรือเปล่านะสำหรับพื้นที่อื่นๆด้านในห้องของพี่น้องเฟทอนก็มีของเล่นและของตกแต่งอีกจำนวนหนึ่งที่มาจากยุคเรโทรอย่างเครื่องเกมเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบคอมโบวิทยุทรานซิสเตอร์แล้วก็ไฟสตูดิโอรุ่นเก่าข้างนอกก็มีร้านอาร์เคดอันนี้ได้ดีไซน์มาจากสมัยสตรีทไฟเตอร์ยังเป็นตู้เต็มๆที่เมืองชาวแก๊งมีร้านอาหารสไตล์อเมริกันไดเนอร์อันเป็นที่ติดตาชาวเจน Y ขึ้นไปที่เสพหนังตั้งอยู่แล้วก็ขอโยนของเก่าเกิน 50 เข้าไปหน่อยแต่เราเชื่อว่ามันก็มีอิทธิพลกับการเป็นเรโทรนั่นก็คืองานแบบอาร์ตเดโคที่ส่งกลิ่นอายมาจากสตาร์ลูปทาวเวอร์ทีนี้ก็มาถึงอะไรที่ดูเท่าทันยุคปัจจุบันแต่ในขณะเดียวกันมันก็เกิดขึ้นกับยุคสมัยใหม่ที่จัดว่าแก่เร็วเรากำลังพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เหล่าตัวละครของพวกเราหยิบขึ้นมาใช้กันในโอกาสที่ได้ออกคัตซีนตั้งแต่ตัวอย่างเกมแรกๆทุกคนจะเห็นนิโคใช้มือถือแบบพับได้แถมแต่งซะฟรุ้งฟริ้งคนนี้ชัดเลยว่าได้งานต้นแบบมาจากสาวแก้วสมัย 2000 ต้นๆที่ก็ตัดแต่งมาดีแล้วอีกหนึ่งเครื่องมาจากคุณตำรวจจูหยวนชาวเน็ตถึงกับระบุรุ่นที่ใกล้เคียงได้เลยทำให้รู้ปีที่ผลิตเข้าไปด้วยโนเกีย 5300 ออกสู่ท้องตลาดตอนปี 2006 รุ่นนี้ขายฟังก์ชันฟังเพลงได้ทว่าความสามารถเต็มๆมันก็เทียบเท่าสมาร์ทโฟนยุคแรกนะทำได้ยันถ่ายรูปแน่แล้วรู้ไหมว่ามีอีกคนที่ใช้โนเกียที่เป็นสมาร์ทโฟนแถมเป็นจอสัมผัสด้วยพี่น้องตัวเอกของเรานี่แหละเฟทอนใช้โทรศัพท์โนเกียรุ่น N8 ผลิตเมื่อปี 2010 แถมเคยมีรีวิวด้วยว่าเป็นรุ่นที่มีกล้องดีที่สุดในยุคของมันตัวนี้ค่อนข้างใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่เท่ายุคลูเมียที่ย้ายไปใช้ระบบ Windows Phone จริงๆต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวท้ายๆที่ใช้ OS Symbian แถมความน่าสนใจอีกอย่างก็คือชื่อรุ่นสุดท้ายก็ดันเป็นเบลซะด้วยสะกดแบบเดียวกับคนน้องนั่นแหละจัดว่ามีแรงจูงใจให้เป็นโทรศัพท์คู่กายตัวละครเอกเราหลายจุดอยู่อ่ะก่อนจะหมดเรื่องโทรศัพท์ขอพาไปดูอีกหนึ่งสิ่งที่เก่ากว่าทั้งหมดที่เพิ่งพูดมาและน้องๆอายุผ่านเกณฑ์มานิดๆอาจจะไม่รู้จักนั่นก็คือสิ่งนี้โทรศัพท์สาธารณะไม่รู้ว่าจะได้เห็นกันอีกทีตอนหนังซูเปอร์แมนของเจมส์กันฉายหรือเปล่านะมันเคยเป็นวัตถุดิบที่ฮิตมากในฮอลลีวูดปรากฏตัวในจอขนาดต่างๆไปจนถึงมิวสิกวิดีโอที่เราจำได้จากศิลปินเบอร์ใหญ่คนสุดท้ายก็มารูน5กับเพลง Payphone เมื่อปี 2012 ทุกวันนี้น่าจะเหมือนล่าสมบัติแล้วล่ะถ้าจะหาให้ได้สักเครื่องที่ยังทำหน้าที่อยู่เอาล่ะเราได้พูดถึงเพลงไปพอดีสิ่งของชิ้นต่อไปในรายการดักเก๋ก็คือสิ่งนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่สามารถผลิตแผ่นซีดีออกมาได้ เชื่อว่าเป็นการใช้ความเหลื่อมของเทคโนโลยีเข้าด้วยกันไม่ก็ไปเจอกับอัลบั้ม The Occurrence ที่ศิลปินเพลงเทคโนเจฟมิลส์ผลิตออกมาในปี 2010 ที่ด้านหนึ่งเป็นแผ่นไวนิลใช้เข็มจี้ลงไปได้ส่วนอีกด้านก็ทำงานแบบแผ่นซีดีปกติอันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าในช่องทางการฟังเพลงจากแผ่นเสียงเทปและซีดีแผ่นไวนิลสีดำคือของเก่าสุดในหมู่เริ่มใช้งานตั้งแต่ก่อนปี 1900 และพัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนได้มาตรฐานหลังช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในฟอร์แมตลองเพลย์หรือ LP ที่น่าจะติดตากับหลายอัลบั้มที่ได้ชุบชีวิตแผ่นจากเหล่านักฟังเทสจีโดยที่ขนาดไวนิลมันก็มีหลายไซส์นะตั้งแต่ 16 นิ้วลงไปจนถึง 7 นิ้วส่วนขนาด CD ที่ได้เมนชั่นไปเป็นขนาด 4.7 นิ้วจัดอยู่ในกลุ่มขนาดพิเศษสำหรับโอกาสพิเศษจำนวนมากยังไงก็ตามแผ่นไวนิลที่ว่าเหลื่อมกับ CD มันเกิดจากตอนปี 80 ที่แผ่นดำยังไม่เลิกฮิตและแผ่นเลเซอร์ก็ได้แผ่กระจายไปตามท้องตลาดทำให้ไม่ว่าจะมาในสภาพจานหมุนแบบไหนก็สามารถมอบฟีลเรโทรให้กับผู้เล่นได้แถมไม่ไปซ้อนลายกับร้านวิดีโอด้วยทีนี้ในหัวข้อของเพลงเนี่ยเราว่ามันชัดที่สุดด้วยที่จะดึงเรื่องความรู้สึก Vibe
หรือจะวัฒนธรรมแนวคิดที่พ่วงอยู่ในเรโทรฟิวเจอริซึมออกมาอธิบาย ถ้าหากได้ติดตามคอนเทนต์ของ Zenless Zone Zero อย่างใกล้ชิดเนี่ยก็จะได้เห็นมุมหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจจากอีกบริษัทเพลงที่ผลิตเกมหมาได้คือบางตัวละครที่ทีมงานโปรโมทจะมาคู่กับเพลงธีมและมิวสิกวิดีโอที่มาช่วยอธิบายตัวละครและตกผู้เล่นให้กดกาชาในวันที่พวกเขาวางแผนสิ่งที่พ่วงมาด้วยกับเพลงที่ว่าไปก็คือองค์ประกอบที่ย้อนยุคเล็กๆน้อยๆพอให้สกิดต่อมอดีตที่ฝังอยู่ในหัวใครที่ได้เห็นไม่ว่าจะเป็นซิตี้ป๊อปได้มูโตเกียว80ถ้าไม่พลาสติกเลิฟไปเลยความพยายามเป็นมังงะโชโจปกสีชมพูแม้กระทั่งกระบวนการเซนไตผสมมดแดงตั้งแต่สมัย V1 ยังไม่รวมการออกแบบช็อตแอนิเมชันที่สามารถรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการเบื้องหลังได้เช่นกันในมุมหนึ่งมันก็คือความได้ปล่อยของจากโฮโยที่ได้หลุดพ้นจากการผจญภัยแฟนตาซีแบบแกรนออกมายิ่งถ้าได้ก้าวเข้าไปกับความมีนะ ถึงตรงนี้ก็พอจะเห็นกันแล้วเนาะว่า Zenless Zone Zero ได้หยิบยืมวัตถุดิบจำนวนมากมาจากแหล่งที่เรียกว่าเยอะพอๆกันจริงๆก็เป็นเรื่องปกติของเกมที่ต้องคอยเสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่ๆให้ผู้เล่นไม่ให้หนีไปไหนไม่ต่างกับรุ่นพี่แหละถ้าให้พูดตรงๆแต่ด้วยความที่เป็นเซตติ้งโลกคล้ายปัจจุบันมากที่สุดทำให้พวกเขาสามารถดึง pop culture ไปจนถึงมีมได้เยอะกว่ามากและมันก็ช่วยให้เขียนคอนเทนต์ได้ทันเดดไลน์การไล่ปล่อยคอนเทนต์อัปเดตเกมไปเรื่อยๆตามอายุเกมเราเคยแตะๆไปนิดหน่อยตอนวิดีโอ Call of Duty ไปละตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อมาอีกสักหน่อยให้ทุกคนได้รู้จักร่างที่แท้จริงสักทีซึ่งมันก็มีชื่อเรียกว่า Game as a Live Service We'll do it live! Fuck it! แปลได้ประมาณว่าการบริการแบบเรียลไทม์เจอบั๊กก็รีบแก้มีคอมเพลนเยอะก็ปรับกันณเวลานั้นแน่นอนมันใช้ทรัพยากรสูงมากกับการรันธุรกิจเกมแบบนี้ในขณะเดียวกันเม็ดเงินมันก็ไม่ขาดแต่ถ้าถามว่าดีจริงไหมบางคนอาจจะเรียกว่าโรค Early Access 2.0 Fucking thing sucks! คือมันเปิดช่องให้ทิศทางเกมหลุดจากแผนเดิมได้อย่างที่พูดไปในส่วนของโหมดทีวีและยิ่งพอไปถึงจุดหนึ่งการควบคุมคุณภาพจะไม่สามารถเกาะอยู่ที่ระดับเดิมจากตอนที่เปิดตัวไว้ได้และจากการที่ได้ติดตามมาจากครบปีเนี่ยเราก็เห็นสิ่งที่ดรอปไปหลายจุดเลยจะว่าเราเรื่องมากก็ได้ทว่าสิ่งที่ได้ใน Day 1 กับอัปเดตล่าสุดมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดทั้งทีมงานและคนเล่นเลยแหละมาเริ่มกันที่แอนิเมชันเราขอรวมพวกคัตซีนเข้าไปด้วยเลยเพราะจากคนที่ทำงานกับคีย์เฟรมทำโมชั่นอะไรพวกนี้มันคือสิ่งที่อยู่ด้วยกันสำหรับพวกคลิปตัวอย่างที่ออกใหม่ให้ดูบน YouTube พวกนี้คุณภาพยังไม่ตกบอกว่าบ้าพลังเท่าเดิมก็ไม่ผิดทว่าเมื่อเข้ามาสู่ตัวเกมแล้วมีหลายอย่างที่ถูกลดทอนสิ่งหลักที่บอกก่อนได้เลยคือไม่ใช่แอนิเมชันอ้าวยังไงเนี่ยพวกการจัดการท่าทางส่งมุกหรือแม้กระทั่งแอคชั่นพวกนี้ไม่ได้ลดลงไปดูเหมือนว่าจะยังคุมให้อยู่ในปริมาณที่ยังจัดการกันไหวอยู่ที่หายไปคือเฟรมเรทจำนวนหนึ่งเวลาเข้าฉากคัตซีนอย่างที่บอกไปว่าพวกเขาได้ระเบิดพลังออกมาในช่วงแรกหลายอย่างมันดูสมูทแบบรันอยู่ที่60เฟรมต่อวิแถมคุณภาพคือสวยงามพอหลอกให้เราคิดว่าเป็นแบบเรียลไทม์ในเกมณตอนนั้นเลยแต่พอมาอัปเดตหลังๆสักช่วง 1.2 ก็เริ่มเห็นแล้วว่าดรอปเฟรมเรทลงมาซ้ำคือจากสีที่เกรดก็น่าจะเป็นไฟล์วิดีโอที่ทำเสร็จแล้วเอามาเปิดให้ผู้เล่นดูมันก็กำจัดปัญหาสเปคเครื่องได้นะถ้าเมื่อก่อนเป็นการเล่นสดๆใน Engine แต่เผอิญเราย้อนกลับไปเล่นภารกิจเก่าด้วยไงแล้วเรื่องตลกคือในคัตซีนเดียวกันคุณภาพไม่เหมือนกันเมื่อเล่นคนละระบบเดินเรื่องระวังเทียบให้ดูเลยละกันถ้ามองไม่ออกมันก็อาจจะเป็นที่จอเราเองต้องขอโทษสำหรับเคสนั้นส่วนถ้าถามว่าเข้าใจคนทำไหมที่ต้องเลือกวิธีการนี้ก็เข้าใจเพราะไฟล์วิดีโอเนี่ยถ้าความละเอียดเยอะเฟรมเรทเยอะมันก็จะยิ่งกินพื้นที่และกับเกมที่เข้าใกล้100จิกอีกเกมทีมงานก็ต้องสละคุณภาพบางอย่างลงไปบ้างแหละแต่พอยอมรับจุดนั้นได้เราก็พบว่าเป็นแผนก QC ละที่ดูจะทำงานไม่ทันในบทเก่าเช่นกันเพราะว่าพวกเขาปรับแนวทางการเล่าเรื่องใหม่ทำให้ต้องมีฉากบทพูดใหม่เสริมเข้าไปจะอัดใหม่หรือเปล่าอันนี้เป็นอีกประเด็นที่กระตุกต่อมคุณภาพเกมของเราณเวลานี้คือพวกเขาลืมกลับมาดูลิปซิงค์ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเจอฉากแรกๆในสภาพนี้
มันก็ลดความน่าเชื่อมั่นลงไปเยอะนะแล้วก็เสียอรรถรสคนติดตามเนื้อเรื่องด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเคสที่เรียกว่ากลับด้านก็ได้ย้อนกลับไปตอนอัปเดต 1.4 ในขณะที่เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นผู้เล่นจำนวนมากกลับต้องมาหัวเสียกับเสียงพากย์ตัวละครที่หายไปในภาษาอังกฤษและจำนวนก็ไม่น้อยด้วยก็คือเหล่าพ่อบ้านแม่บ้านจากวิกตอเรียและทีมก่อสร้างเบลบอกโดยที่พวกเขาก็มีบทบาทในช่วงรวมพลังตอนท้ายด้วยแล้วนึกสภาพบิวอัพก่อนไคลแม็กซ์ที่จู่ๆมาโดนเบรกด้วยเสียงที่หายไปสิสาเหตุมันก็ดูจะมีหลายประการนะทั้งเรื่องจัดคิวไม่ลงตัวไปจนถึงเรื่องประท้วงในวงการเกมมันก็คืออันเดียวกับที่นักแสดงในสหภาพเมื่อตอน2 ปีก่อนนั่นแหละทว่าที่มันยาวกว่าเนื่องจากเรื่องใช้เสียงดูจะมีช่องโหว่ให้เลี่ยงบาลีได้เยอะพอมาชนกับงานที่มันเดดไลน์สั้นๆแบบไลฟ์เซอร์วิสมันก็เละไม่เป็นท่าแบบที่ผ่านมานั่นแหละยังไม่ไปไหนกับเรื่องของคัตซีนนะด้วยความที่เราก็เป็นแฟนงานอาร์ตของเกมนี้ช่วงที่พวกเขาใช้การเล่าเรื่องแบบฉากการ์ตูนเป็นอะไรที่เราว้าวมากมันไปกับไวบ์ของเกมได้ดีทีเดียวถึงงั้นก็เท่ากับว่าต้องลงแรงวาดรูปเยอะหน่อยเราก็คงจินตนาการนักวาดออกที่สภาพก็น่าจะอดหลับอดนอนเหมือนกันถ้าต้องวาดภาพมาต่อกันให้เป็นเนื้อเรื่องตอนนี้ก็เลยลดสเกลลงมาเป็นภาพเดี่ยวที่ให้ฟีลเหตุการณ์สำคัญในวิชวลโนเวลหรือจะเรียกคีย์อาร์ตของซีนนั้นๆก็ได้แปลว่าทีมก็ต้องเลือกมาให้ดีด้วยเพื่อที่จะเล่าเหตุการณ์ให้ครบสำหรับเราตอนนี้มองว่าเลือกมาตรงบ้างไม่ตรงบ้างมาต่อกันที่กิจกรรมรอบๆเมืองกันบ้างประเด็นเฉพาะตัวของเราคือทุกอย่างดูจะวนกลับมาที่การตกปลาดูเป็นกิจกรรมสิ้นคิดสำหรับเกมที่เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นได้โลดแล่นแต่พอได้มองลึกลงไปมันก็จะกลายเป็นกิจการถูกทิ้งร้างและมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกอัปเดต 1.2 เปิดพื้นที่ใหม่ให้เราได้ทำความรู้จักกับแก๊งนักบิด2ไหล่ล้อและมันก็มาพร้อมกับมินิเกมรีโนเวทเปิดร้านอาหารที่เราได้รับบทบาทตั้งแต่บูรณะไปจนถึงบริหารเมนูส่วนหนึ่งเป็นกิจกรรมประจำแพทช์ที่จบระยะโปรโมชั่นก็จะหายไปทว่ามันก็มีอีกส่วนที่อยู่ถาวรรอให้ผู้เล่นไปเก็บเกี่ยวรางวัลมันก็ฟังดูดีจนกระทั่งมันไม่มีอัปเดตใดๆมาเสริมถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะกลับมาเมื่อครบรอบปีถ้าไม่ใช่มันก็จะเป็นระบบที่ถูกทิ้งร้างแช่ไว้ตรงนั้นและอาจจะกินพื้นที่ไปเปล่าๆด้วยและไอ้ระบบตกปลาที่ได้เกริ่นไปก็ดูจะมีชะตากรรมแบบเดียวกันนอกจากนี้ก็ณเวลาที่เขียนสคริปต์เสร็จออดิชั่นที่บ้านก็ยังค้างอยู่ที่สตาร์ลูปส่วนฟอร์กายที่บ้านก็ยังไม่มีทีท่ามันกลับมาแล้วในแพทช์ 1.7 ตัดอยู่ก็กลับมายังไงก็ตามเราก็ยังห่วงอยู่2ประเด็นถ้ามันไม่มีเนื้อเรื่องชี้เป้าให้กิจกรรมก็จะได้ยินเหงาๆตรงตำแหน่งเดิมในเกมไปเรื่อยๆกับถ้ามีกิจกรรมใหม่มาเพิ่มแล้วไม่ลบออกเนื้อหามันก็จะยิ่งยุ่งเหยิงมากกว่าเดิมในวาระที่เกมจะวนมาครบรอบ1 ปีการได้ทำความรู้จักกับเกมนี้ก็คือหล่นในไก่ชื่อจริงๆ Zenless ที่ไร้ซึ่งความสงบตั้งแต่ทีมงานยันคนเล่นเกมแต่ถ้าถามว่ามันเป็นเกมที่แย่ไหมไม่จริงๆต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทีมงานปรุงแต่งแบบใส่ใจเอามากๆฟีดแบ็กที่ได้รับการตอบรับเนื้อหาที่ผ่านการขัดเกลาและสไตล์ที่เด่นและชัดเจนทำให้มันเป็นเกมลูกผสมความเบาสมองและความจริงจังได้คล้ายกับกราฟขึ้นความถี่ในทุกอัปเดตแต่เราก็คงพูดแบบนี้ให้ได้แค่ส่วนเนื้อหาหลักของเกมทุกครั้งที่กิจกรรมเสริมถูกใส่เพิ่มเข้ามามันก็ยิ่งดูเหมือนมีภาระให้วนกลับเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องอยู่ถาวรอย่างเควสรายสัปดาห์ที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือการที่เป็นเกมไลฟ์เซอร์วิสมาชนกับกาชาสูตรสำเร็จที่รับประกันเรื่องรายรับรายจ่ายโดยที่ทีมงานต้องคอยสร้างสิ่งที่ดึงดูดผู้เล่นไว้ในทุกๆการอัปเดตทว่าบนความ RPG แบบไม่หนักสมองพวกเขาก็ต้องใช้ความครีเอทีฟเข้ามาช่วยหน่อยกับการออกแบบตัวละครใหม่เรื่องวิชวลอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะความซับซ้อนจะไปตกอยู่กับสกิลและข้อกำหนดที่ต้องเขียนขึ้นมาให้การได้มาซึ่งเอเจนต์เป็นเรื่องน่าสนใจและมันก็รวมไปถึงกรณีอย่างอาวุธประจำตัวด้วยทำให้การมองไปยังคอนเทนต์ไกลๆเป็นเรื่องที่น่าห่วงในแง่ของการปลดล็อกสิ่งใหม่ๆและเก็บไว้ซึ่งของเดิมไปพร้อมๆกันจนถึงตอนนี้ที่เราเขียนไปพร้อมๆกับคอยบันทึกเกมเพลย์เราก็พบแล้วว่าเกมมันใหญ่ขึ้นแค่ไหนช่วงที่ย้อนอ่านและรีวิวเนื้อหาที่จะเล่า
เราพบว่าตัวเองไม่สามารถใส่ข้อมูลหรือคำติชมอีกจำนวนมากลงไปได้ อย่างเรื่องการเดินทางที่ดูแล้วไม่เหมาะถ้าเกมจะขยายพื้นที่ไปอีก เนื้อหาช่วงสารความสัมพันธ์ที่ล็อกไว้หลังตู้กาชา โมเดลตัวละครที่ลงแรงดัดไม่ให้มันออกมาซ้ำกัน รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่ตัวละครเก่าๆจะยังมีบทบาท แล้วก็เรื่องมอนสเตอร์ HP สูงซะเหนื่อยจะตี เราก็หาช่องไม่เจอที่จะใส่มุกกดเลเวลแล้วลงไปบูลลี่มันได้ตามใจเลย ก็ได้ลงแล้วนี่ ที่ซ้ำไปอีกคือการปล่อยวิดีโอจากทีมพัฒนามาอัปเดตแนวทางของเกมในอนาคต โดยที่หลักๆคือการสื่อสารว่าเวอร์ชัน 2.0 ใกล้เข้ามาขนาดไหนทว่ามันก็มีเรื่องดีบางเรื่องที่ได้บรรเทาความข้องใจที่เราได้พูดเมื่อกี้นี้ลงไปบ้าง ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดก่อนจะเห็นเป็นชิ้นจริงๆ พร้อมกันก็ตั้งข้อสงสัยเพิ่มให้กับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ และอาจจะเป็นความกังวลอีกส่วนถึงสภาพทีมงานที่อยากจะเอาใจช่วย แน่นอนถ้าเป็นแฟนตัวยงก็อาจจะต้องคิดถึงเรื่องเสียตังค์ให้กับพวกเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ก็คงต้องยกให้เป็นเรื่องของความต้องการแต่ละคนไปแหละนะ แต่ถ้าหากใครกังวลว่าจะเผลอใจไปรับทีมลงฮอลโลคนใหม่ไปซะเกือบกระเป๋าฉีกเรามีวิธีคิดแบบหนึ่งที่ช่วยได้ ถ้าเกมสามารถตรึงให้เราอยู่กับมันไปจนจบคอนเทนต์ของแพทช์ได้พวกเขาก็สมควรได้รับค่าตอบแทนหากไม่ใช่ในกรณีนั้นก็เจอกัน Battle Pass หน้าแต่ถ้าสามารถยกเรื่องตามติดคอนเทนต์ใหม่ไปจากข้อกังวลได้เนี่ยผู้เล่นก็จะพบกับจุดขายที่เราอุตส่าห์ยกมาเป็นหัวข้อควบคู่ไปกับเกมนี้ได้และนั่นก็คืออีกช่องทางการหลีกหนีจากโลกที่วุ่นวายสู่อนาคตที่สไตล์แห่งยุคเด็ก 90 ไม่จากเราไปไหน